สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ยังคงอยู่ที่เรือยนต์กันนะครับวันนี้ก็คือเรือยนต์สตาร์ทไม่ติดครับผมก็เลยจะมาเสนอแนะวิธีการในการที่จะทำให้มันติดขึ้นมานะครับเบื้องต้นเราก็ใช้งานตามปกติก่อนนะครับก็คือใส่น้ำมันแล้วก็ปั๊มดึงโชคเปิดสวิตช์นะครับแล้วทีนี้ก็ลองสตาร์ทดูนะครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับโอเคครับทีนี้เราจะลองสตาร์ทดูนะครับเปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่าสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีการนั้นกันนะครับก็คือว่าผมจะเทน้ำมันที่อยู่ในเครื่องออกให้หมดก่อนนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกให้หมดก่อนนะครับเทใส่กระป๋องไว้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็จะบีบไล่นะครับบีบไล่น้ำมันในคาบูให้ออกให้เยอะที่สุดนะครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเก็บกระป๋องน้ำมันก่อนให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ปิดฝาน้ำมันไว้นะครับแล้วเราจะเริ่มสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับก็วิธีการก็คือดึงโชคเปิดสวิตช์แล้วก็ทีนี้ก็สตาร์ทเลยนะครับนี่ครับมันเริ่มที่จะติดแล้วนะครับถ้าลักษณะนี้ก็คือมันพร้อมที่จะติดแล้วนะครับโอเคครับทีนี้เราจะใส่น้ำมันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่มันสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใส่น้ำมันผมจะใส่เข้าไปไม่เยอะนะครับเอาพอประมาณก็พอนะครับเอาแค่ทดลองเครื่องนะครับปิดฝาให้สนิทนะครับเอามีน้ำมันไหลด้วยนะครับก็คือเวลาเราเอียงนะครับน้ำมันมันจะไหลออกจากคาบูนะครับอาจจะเป็นลักษณะการล้นออกนะครับทีนี้เราก็ทำวิธีการเดิมครับก็คือปั๊มน้ำมันเข้าไปนะครับปั๊มน้ำมันเข้าไปเสร็จร้อยทีนี้ก็เปิดสวิตช์นะครับสตาร์ทเลยแค่นี้ก็ติดครับเดี๋ยวเราลองดูอีกทีครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่มีเรือยนต์ใช้งานอยู่แล้วก็ถึงเวลาจะใช้ก็ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็คือไม่ได้ใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับใช้ทีหนึ่งก็หยุดกันนานนะครับกว่าจะมาใช้ทีก็สตาร์ทไม่ติดนะครับก็ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูได้นะครับผมได้ผลดีไม่ดีเช่นไรก็สามารถบอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมสวัสดีครับ